7 สัญญาณเตือนต่อมทอนซิลอักเสบไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคะพี่ปลาเนี่ยจะได้รับคำถามเลยพี่ปลาเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยทำอย่างไรคะเนี่ยแล้วทอนซิลอักเสบมันเป็นอย่างไรวันนี้พี่ปลามีคำตอบมาให้แล้วค่ะตามพี่ปลามาเลยนะคะเอาแล้ว7 สัญญาณเตือนอันตรายของต่อมทอนซิลอักเสบมีอะไรบ้างคะวันนี้พี่ปลาอยากจะมาบอกให้ทุกๆคนทราบนะคะเพราะว่ามีคำถามมากมายถามพี่ปลามาเลยบอกว่าอุ้ยพี่ปลาคะต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยมันเป็นอย่างไรอันตรายอย่างไรป้องกันอย่างไรเดี๋ยวพี่ปลามีคำตอบให้ตามพี่ปลามาเลยค่ะพี่ปลาอยากจะบอกนะคะบางคนที่ไปพบแพทย์เพราะมีอาการเจ็บคอรู้สึกเหมือนภายในลำคอมีอาการอักเสบแล้วก็ถูกวินิจฉัยกลับมาเป็นทอนซิลอักเสบค่ะอาจจะสงสัยว่าทำไมทอนซิลจึงอักเสบมีอาการอะไรบ่งชี้ได้ว่ากำลังเป็นทอนซิลอักเสบแต่ต่างจากอาการเจ็บคอทั่วไปอย่างไรคะเนี่ยแล้ววิธีการรักษาทอนซิลอักเสบคืออะไรวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หมดเลยนะคะตามมาเลยค่ะต่อมทอนซิลอักเสบคืออะไรคะพี่ปลาเป็นคำถามที่พี่ปลาได้รับบ่อยเลยค่ะมาฟังพี่ปลาเลยนะคะพี่ปลาอยากจะบอกนะคะต่อมทอนซิลทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะจัดอยู่ในกลุ่มของเนื้อเยื่อประเภทน้ำเหลืองภายในต่อมมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดหน้าที่หลักคือการจับและทำลายเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายผ่านทางเดินอาหารหน้าที่รองลงมาก็คือสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งต่อมทอนซิลพบได้หลายตำแหน่งที่เห็นชัดจะอยู่ด้านข้างของช่องปากมีชื่อเรียกว่าพาราทีทอนซิลนอกจากนี้ยังพบได้บริเวณโคนลิ้นและช่องหลังโพรงจมูกอีกด้วยนะคะแล้วคราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะต่อมทอนซิลอักเสบจะมีอาการอย่างไรคะเนี่ยอาการทอนซิลอักเสบเป็นอาการที่พบได้บ่อยเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงอายุแต่พบมากในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่นะคะและก็ผู้สูงอายุเป็นการอักเสบของต่อมทอนซิลคู่ซ้ายขวาหรือพาราทีนทอนซิลอยู่ข้างซ้ายและขวาของผนังในลำคอใกล้กับโคนลิ้นในทางการแพทย์จัดให้โรคต่อมทอนซิลอักเสบอยู่รวมกับโรคคออักเสบค่ะเนื่องจากจะมีการอักเสบเพราะการติดเชื้อที่ลำคอเสมอเลยค่ะและสาเหตุที่ทำให้เกิดต่อมทอนซิลอักเสบเกิดจากอะไรกันเนี่ยเราจะได้รู้และป้องกันนะคะตามพี่ปลามาเลยค่ะพี่ปลาอยากจะบอกนะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่อมทอนซิลอักเสบกว่า70-80%มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสเป็นส่วนใหญ่ค่ะและสาเหตุอื่นก็ได้แก่การติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งเชื้อทั้งหมดอาจจะอยู่ในน้ำลายเสมหะหรืออากาศที่เราหายใจเข้าไปการสัมผัสกับเชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ตามจุดต่างๆรอบตัวรวมไปถึงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มจากภาชนะเดียวกันกับผู้ที่ติดเชื้อค่ะก็ทำให้เรามีการติดเชื้อต่อมทอนซิลอักเสบได้นะคะข่าวนี้รับประทานอาหารดื่มน้ำอะไรต้องระวังนะคะแล้วพี่ปลาอยากจะเน้นย้ำเลยว่าคนที่ดูแลตัวเองได้ไม่ดีเนี่ยอ่อนเพลียนะคะจะเป็นทอนซิลอักเสบได้ง่ายมากและอาการเหล่านี้จะเป็นอาการเรื้อรังทุกข์ทรมานนะคะเพราะเราจะเจ็บคอเราจะทานอาหารไม่ได้เราจะรู้สึกเลยว่าร่างกายของเราอ่อนเพลียบางรายมีไข้นะคะจนต้องเรียกว่านอนพักเลยค่ะไปทำงานไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้สิ่งเหล่านี้เราต้องระมัดระวังนะคะพี่ปลาแล้วสัญญาณอันตรายของต่อมทอนซิลอักเสบมีอะไรบ้างคะตามพี่ปลามาเลยค่ะสัญญาณอันตรายของต่อมทอนซิลอักเสบนะคะอันที่1บริเวณต่อมทอนซิลทางด้านซ้ายหรือขวามีอาการบวมแดงค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะกดแล้วก็จะรู้สึกเจ็บอาการอาจจะรุนแรงและคงอยู่ยาวนานถึง48 ชั่วโมงเลยนะคะพี่ปลาอย่าบอกเลยว่าใครที่มีอาการต่อมทอนซิลอักเสบและดูแลตัวเองไม่ดีนะคะจะมีไข้แล้วก็ทอนซิลอักเสบจะอักเสบอยู่เรื่อยๆค่ะมันก็จะเกิดความทุกข์ทรมานทานอาหารอะไรก็ไม่ได้ไม่อร่อยนะคะแล้วแถมเนี่ยพอเจ็บคอเนี่ยเราก็ไม่อยากทำอะไรเลยและที่สำคัญร่างกายจะอ่อนเพลียนะคะเดี๋ยวเรามาดูสัญญาณเตือนข้อถัดไปเลยค่ะข้อที่2เสียงแหบหรือเสียงเปลี่ยนอันนี้สำคัญนะคะโดยเฉพาะในรายที่ต้องใช้เสียงในการทำงานเช่นครูนักร้องวิทยากรหรือผู้ประกาศข่าวต่างๆนะคะถ้าเสียงแหบหรือเสียงเปลี่ยนก็จะส่งผลต่ออาชีพอย่างมากและที่สำคัญก็คืออะไรคะเราไม่ทราบมันจะหายเมื่อไหร่ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีนะคะอาการก็จะเป็นมากขึ้นเลยค่ะข้อที่3กลืนลำบากกลืนลำบากนี่ก็ลำบากมากเลยนะคะบางคนทำให้ไม่อยากอาหารเลยค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะก็เกิดในภาวะที่เราเรียกว่าคนไข้ก็จะมีร่างกายที่ผอมลงบางคนบอกดีค่ะพี่ปราบมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่การผอมแบบปกติ
มันเป็นการผอมที่เราเรียกว่ามันเกิดจากการทานอาหารไม่ได้ร่างกายก็จะอ่อนแอทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องระวังค่ะข้อที่4มีไข้หนาวสั่นที่ปราบอกได้เลยนะคะถ้าใครมีไข้หนาวสั่นและมีอาการลักษณะว่าต่อมทอมซินบวมอย่านิ่งนอนใจนะคะต้องไปตรวจหรือไปพบแพทย์ค่ะถึงตอนนี้นะคะผ่านมาครึ่งทางแล้วพี่ปราอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะใครที่เคยมีอาการเหล่านี้แล้วเป็นทอนซิลอักเสบเป็นไงคะทุกทรมานไหมเรามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะเอาสิ่งดีๆที่เราผ่านมาส่งต่อกับท่านอื่นๆอนุโมทนาสาธุและต้องขอบคุณมากเป็นประโยชน์มากนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Petty Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปราเดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปเลยว่าโอ้โหสัญญาณเตือนที่บอกเป็นทอนซิลอักเสบที่เราต้องไม่นิ่งนอนใจมีอะไรบ้างตามพี่ปรามาเลยนะคะข้อที่5มีกลิ่นปากอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะถ้าเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นการที่เรามีกลิ่นปากนี่บางคนเขาก็ไม่กล้าบอกเราและที่สำคัญนะคะมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพฉะนั้นเราต้องตรวจเช็คตัวเรานะคะต่อมทอมซินโตมีกลิ่นปากหรือเปล่าแล้วเวลาที่เราไปพูดกับใครเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเช่นกันข้อที่6ปวดที่บริเวณหูค่ะเนื่องจากต่อมทอมซินจะมีแขนงของเส้นประสาทสมองคู่ที่ก้าวมาเลี้ยงโดยเส้นประสาทนี้จะไปเลี้ยงที่หูดังนั้นเมื่อมีต่อมทอนซิลอักเสบจึงมีอาการปวดร้าวที่หูร่วมด้วยโอ้โหมันทรมานนะคะใครที่มีอาการปวดร้าวที่หูบางคนปวดจนนอนไม่หลับเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามีอาการต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้สุขภาพของเราแย่ลงเพราะเราพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะข้อที่7มีอาการปวดศีรษะอันนี้เหมือนกันนะคะทุกทรมานมากเลยหลายคนที่มีอาการปวดศีรษะแล้วเกิดภาวะอะไรขึ้นคะนอนไม่หลับเลยค่ะไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปทำงานสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกทรมานมากเลยค่ะการรักษาต่อมทอนซิลอักเสบเราต้องทำอย่างไรบ้างคะตามพี่ปรามาเลยนะคะทอนซิลอักเสบส่วนใหญ่เกิดจากไวรัสค่ะซึ่งจะรักษาให้หายได้ภายใน 7-10 วันโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะค่ะแต่ดีขึ้นได้ด้วยการดูแลรักษาตัวเองส่วนการรักษาการอักเสบของต่อมทอนซิลนะคะที่เกิดจากแบคทีเรียนั้นใช้เวลานานและอาจต้องใช้วิธีการรักษาทางแพทย์นะคะได้แก่การรับประทานยาปฏิชีวนะบางรายนะคะถ้ามีภาวะแทรกซ้อนอาจจะต้องผ่าตัดเลยค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะหลายรายนะคะต้องผ่าตัดต่อมทอนซิลไปเลยค่ะเพราะมันมีการอักเสบเรื้อรังมากมายพี่ปราเลยอยากจะบอกนะคะต้องระวังสิ่งเหล่านี้มากๆนะคะพี่ปลาแล้วเราจะดูแลรักษาตัวเองหลังทอนซิลอักเสบอย่างไรวันนี้พี่ปลาเน้นเรื่องนี้นะคะเราต้องดูแลตัวเองให้ดีไม่งั้นเราจะเป็นทอนซิลอักเสบเรื้อรังไปตลอดแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไงคะเราก็จะมีการติดเชื้อแล้วร่างกายเราก็จะอ่อนแอสุขภาพเราก็จะไม่ดีสุดท้ายเราต้องทำการผ่าตัดต่อมทอนซิลออกก็ตามพี่ปลามาเลยค่ะว่าการปฏิบัติดูแลตัวเองอย่างไรข้อที่1ข้อควรระวังเลยนะคะบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า16 ปีที่มีอาการของโรคหวัดธรรมดาหรือโรคไข้หวัดใหญ่ไม่ควรใช้ยาบางตัวนะคะเพราะอาจจะทำให้มีอาการแพ้แล้วก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตได้ยาแก้แพ้บางตัวเนี่ยหรือยาแก้ไข้บางตัวไม่ควรใช้นะคะอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์นะคะพี่ปลาย้ำนะคะบางครั้งอาการเจ็บป่วยที่เราเห็นธรรมดาเราไปซื้อยาทานเองเนี่ยเราจะมีอาการแพ้สุดท้ายบางคนแพ้ยาจะอันตรายถึงชีวิตหรือเกิดภาวะแพ้ที่สายตาแพ้ที่ผิวหนังแพ้ที่อวัยวะต่างๆมากมายระวังพี่ปลาย้ำและเตือนนะคะอย่าซื้อยาปฏิชีวนะมาทานเองค่ะอันตรายมากข้อที่2เมื่อมีอาการเจ็บคอหรือมีไข้ควรรับประทานยาแก้ปวดลดไข้แต่หากเป็นไข้อ่อนๆไม่มีอาการเจ็บปวดอาจจะไม่ต้องใช้ยานะคะอันนี้ก็ต้องดูแลว่าเราทำอย่างไรกับร่างกายของเราและที่สำคัญพี่ปลาเน้นย้ำเสมอเลยถ้าเราดูแลตัวเราเองดีนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องไปตรวจพบแพทย์คือไม่ป่วยนะคะเอาง่ายๆเลยนะคะข้อที่3คือพักผ่อนให้เพียงพอข้อที่4ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งเพื่อให้ชุ่มคอนะคะข้อที่5รับประทานอาหารอ่อนๆค่ะอันนี้สำคัญมากที่พี่ปราณเน้นย้ำเลยนะคะในช่วงที่เราเจ็บป่วยเราไม่อยากจะรับประทานอาหารอย่างอื่นนะคะเราจะทานอาหารอ่อนๆนะคะข้อที่6กลั้วปากด้วยน้ำเกลือนะคะสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะพี่ปราบอกเลยว่าใช้เกลือ1 ช้อนชาผสมน้ำเปล่าประมาณ250 ซีซีกลวกลำคอแล้วบ้วนทิ้งจะช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บคอได้เป็นอย่างดีเลยค่ะข้อที่7
รักษาความชุ่มชื้นนะคะหลีกเลี่ยงอากาศแห้งเนื่องจากจะส่งผลให้ระคายเคืองที่คอและเจ็บคอยิ่งขึ้นและที่สำคัญมากๆเลยต้องหลีกเลี่ยงสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองเช่นควันบุหรี่และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งหลายนะคะพี่ปราณเน้นย้ำเลยนะคะใครที่สูบบุหรี่นะคะต้องระวังมากๆกับสุขภาพเราเลยนะคะอย่างที่พี่ปราบอกนะคะความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นพี่ปราเน้นและย้ำเลยนะคะดูแลตัวเองให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอพี่ปราย้ำกับทุกๆคลิปเลยว่าการที่เรานอนหลับตอนกลางคืนร่างกายเราไม่ได้นอนนะคะเขากำลังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลั่งฮอร์โมนหลั่งสิ่งต่างๆที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นมาจากเราพักผ่อนให้พอใครที่มีปัญหาอะไรนะคะพยายามหาสาเหตุและแก้ไขนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงและไม่อยากเจ็บป่วยค่ะต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยๆพี่ปราบอกแล้วนะคะถ้าเรื้อรังต้องทำการผ่าตัดหรือไม่อยากผ่าตัดจะมีค่ายับไม่อยากเสียค่ารักษาพยาบาลไม่อยากให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องมาเจ็บกับบาดแผลต้องมาอดทนสิ่งต่างๆดูแลตนเองนะคะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะพี่ปราต้องขอบคุณมากๆค่ะแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Pretty Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปราเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันนะคะเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ